จากที่เดินชมมาตลอดงานวันนี้นะคะก็คือชื่นชมโรงเรียนนะคะได้มีการเตรียมความพร้อมที่ว่าจะสร้างสรรค์เด็กตั้งแต่เริ่มต้นที่จะเดินเข้ามาสู่ประตูโรงเรียนจนถึงจบแล้วก็มีการต่อยอดให้กับนักเรียนไปถึงระดับมหาวิทยาลัยทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยสามารถเลือกและก็รู้จักตัวเองทำให้ตัวเองวางแผนในอนาคตที่ตัวเองอยากจะไปประกอบอาชีพได้เช่นเรื่องของเทคโนโลยี AI แล้วก็เรื่องสายหมอเรื่องวิศวะต่างๆที่โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้เด็กโตไปหรือว่าวางแผนอนาคตในเรื่องของการอาชีพได้เป็นอย่างดีค่ะอันนี้คือความสิทธิ์เรียนดีภาคภูมิเลือดที่ล้ำเลิศวินัยซื่อสัตย์ปัญญาพารุ่งโรจน์ไกลเลิศในวิชาเกินใครและเลิศในคุณธรรมสถาบันตระการโอฬารสมานสมัครรักษามัคคีระเกี่ยวคือตราชีบ่งศักดิ์ศรีสร้างสรรค์นักเรียนเรียนดีณที่นี้รวมวิชาเด่นสวัยไม่จืดจางและสลายชมพูอารามและกรมท่าศรีศักดิ์แห่งตอพอนี่นารุ่งโรจน์และพัฒนาวินัยล้ำการเรียนเด่นSo, no, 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 I don't think so. No, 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 it's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 I don't think so. No, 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 it's never.